ผัดมาม่าใส่ไข่สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับส่วนผสมกันเลยครับเริ่มต้นตั้งภาชนะด้วยไฟอ่อนใส่น้ำมันนิดหน่อยใส่กระเทียมผัดให้หอมใส่ไข่เวลาตอกไข่ให้ตอกใส่ถ้วยเล็กๆแบบนี้ก่อนไม่ควรตอกลงไปผสมโดยตรงถ้ามีเศษเปลือกไข่ก็เอาออกได้ง่ายถ้าเจอไข่เน่าก็แค่เทไข่ใบนั้นทิ้งไม่ต้องเททุกสิ่งที่ใส่มาก่อนหน้านี้เร่งไฟขึ้นเป็นไฟกลางพอไข่เริ่มแห้งให้เติมเนื้อสัตว์ถ้ามีแต่ผมไม่มีเติมผักที่มีหั่นตามใจชอบถ้าใครไม่มีผักก็ข้ามไปใส่เส้นได้เลยครับพอผักเริ่มใสให้ใส่เครื่องปรุงที่ติดมาคลุกเคล้าแล้วใส่เส้นเตรียมเส้นโดยการแช่น้ำให้นิ่มเวลาผัดจะได้ไม่ต้องเติมน้ำผัดยังไงก็ไม่แฉะแต่ถ้าใครชอบแฉะก็แค่เติมน้ำปรุงรสเพิ่มตามใจชอบคลุกเคล้าจนดูว่าเข้ากันดีก็เป็นอันเสร็จถ้าทำให้คนอื่นทานการตกแต่งหน้าตาเพิ่มก็จะดีต่อใจผู้รับมากขึ้นครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ